สวัสดีค่ะกลับมาพบกับ Ideal Group Channel นะคะวันนี้พี่อ้อยมาในที่แปลกหูแปลกตาสักหน่อยนะคะโปรดดูแบ็กกราวน์ของเราข้างหลังที่นี่คือน้ำตกตาดแซปองไลค่ะของที่สปป.ลาวนะคะเนื่องจากว่าวันนี้เรามีภารกิจที่มาสำรวจเส้นทางในการขนส่งที่ลาวใต้นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นระหว่างที่อยู่ในลาวใต้เนี่ยก็จะมีน้ำตกมากมายเลยนะคะและนี่เป็นอีกที่หนึ่งค่ะที่คนจะต้องมาเช็คอินเชิญชมวิวเลยค่ะวันนี้เดินทางจากปากเซเนี่ยนะคะไปที่น้ำตกแซปองไลแล้วก็จะมีน้ำตกแซพะด้วยนะคะระยะทางจากปากเซไปถึงที่น้ำตกแซปองไลเนี่ยประมาณ102กิโลเมตรเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้เวลาเดินทางประมาณ2ชั่วโมง50นาทีจากปากเซที่จะเดินทางไปที่น้ำตกแซปองไลเราต้องผ่านปากซองก่อนนะคะเพราะอยู่ตรงกลางซึ่งจากที่ปากเซเข้าปากซองประมาณ49กิโลเมตรแล้วก็จากปากซองไปที่แซปองไลหรือว่าแซพะเนี่ยประมาณ53กิโลเมตรค่ะซึ่งในส่วนของตัว53กิโลเมตรหลังเนี่ยอาจจะทำความเร็วได้ไม่เต็มที่เพราะว่าถนนเป็นหลุมเป็นบ่อพอสมควรนะคะเดี๋ยวดูจากในคลิปก็จะพบค่ะ45กิโลเข้าไปที่แซปองไลตอนนี้เราเข้ามาที่ทางไปน้ำตกแซปองไลที่แรกสำหรับวันนี้ก็โชคดีที่เราเดินทางกันในช่วงของหน้าแล้งซึ่งทำให้การเดินทางของเราเนี่ยก็ถือว่าสะดวกมากขึ้นไม่ค่อยได้เจอทางเละเท่าไหร่ระหว่างทางที่เราเริ่มเข้าลึกเข้าไปเรื่อยๆเนี่ยก็จะพบว่าสัญญาณโทรศัพท์ก็จะไม่มีนะคะแล้วก็เสาไฟฟ้าก็จะเห็นอยู่ในแค่บางจุดที่เป็นจุดชุมชนเราจะพบว่ามีสะพานที่จะข้ามห้วยเล็กๆเนี่ยนะคะทั้งหมด3แห่งซึ่งเป็นสะพานที่ทางประเทศไทยเนี่ยมอบให้กับสปป.ลาวชื่อของมันก็คือว่าสะพานน้ำใจปวงชนชาวไทยมอบให้สปป.ลาวทั้งหมดจะมี3สะพานนะคะแต่ละสะพานเนี่ยจะเขียนป้ายไว้ว่า30ทีก็คือรับน้ำหนักได้30ตันตามที่เคยเรียนให้ทราบใน EP ที่แล้วค่ะแต่ละที่จะให้น้ำหนักประมาณ 30-40 ตันในสปป.ลาวที่นี่ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ทางเข้าไปที่น้ำตกแซปองไลเนี่ยนะคะทางก็จะแคบเพราะว่าสองข้างทางก็จะเป็นป่าเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการให้ทางกันค่ะเมื่อมีรถสวนมาตอนนี้เราอยู่บนถนนที่จะไปน้ำตกแซปองไลนะคะวันนี้อยู่ข้างบนเลยที่ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์และคุณทามก็คิดว่าควรจะปล่อยลมยางสักหน่อยเพราะว่าทางก็เริ่มเป็นหลุมๆนิดนึงวันนี้อากาศดีค่ะลมแรงมากเลยเห็นวิวสวยๆหน้าที่เห็นเราก็จะเป็นรถตู้คงเป็นนักท่องเที่ยวนะคะรถตู้อาจจะขึ้นมาอีกทางเปล่าอาจจะทางดีมีเซเว่นระหว่างทางเราก็จะเห็นรถเพื่อการเกษตรเนี่ยนะคะบรรทุกผลผลิตก็คือมันสำปะหลังเข้ามาเพื่อที่จะจำหน่ายที่ลานรับซื้อมันค่ะซึ่งแต่ละลานก็จะให้ราคาต่างกันจุดนี้ละค่ะที่เราพบว่าจะมีเสาไฟฟ้าแล้วก็เป็นชุมชนหมู่บ้านแล้วก็จะมีเสาสัญญาณโทรศัพท์มือถือค่ะที่ตั้งสูงมากอยู่1เสาซึ่งทำให้การติดต่อสื่อสารเนี่ยสะดวกขึ้นค่ะยูนิเทลตะกี้ขึ้น5ขีดเต็มเลยนะคะใช้งานได้เลยใช้โทรไลน์ได้ด้วยที่เห็นนี้คือลานตากมันนะจ๊ะที่นี่ก็ปลูกมันกันเป็นอาชีพเพราะว่าที่ผ่านมาระหว่างทางก็จะเห็นลานตากมันรับซื้อมันดิบมันแห้งอยู่ ต
ทาง เซฟ5หรือเซฟปองไลก่อนนะเซฟปองไลเลี้ยวซ้ายแซปองไลครับโอเคค่ะตอนนี้เรามาถึง3แยกซ้ายมือเข้าแซปองไลนะคะขวามือไปแซพะเดี๋ยวเราจะไปที่แซปองไลก่อน เพราะว่าเขาบอกทางเข้ามันจะยากกว่าแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาไปที่แยกขวาไปที่แซพะตะกี้แต่ก็ถ้ามีรถสวนก็พอจะเข้าไปได้ชิดซ้ายได้ชิดขวาได้นี้เราเข้าสู่ที่น้ำตกแซปองไลแล้วนะคะ เชิญรับชมความงามได้เลยค่ะนี่ขนาดเรามาในช่วงของหน้าแล้งนะคะ ความงามของน้ำตกก็ยังงามมากๆเลย ถ้ามาในหน้าฝนก็น่าจะต้องยิ่งงามกว่านี้ก็จะเหมือนกับเป็นผ้าม่านน้ำตกเลยค่ะแต่เนื่องจากว่าเรามาในเวลานี้เนี่ยก็แลกกับเส้นทางที่มาง่ายขึ้นนะคะเพราะว่าไม่ได้เละมากอะไรเชิญชมวิวเลยค่ะขณะนี้เราเดินทางออกจากแซปองไลนะคะ โดยใช้เส้นทางเดิมเพื่อที่จะออกไปทางน้ำตกแซพะตรงทางแยกถ้าจะเห็นจำกันได้ก็คือจะมีทางแยกซ้ายกับขวาซ้ายนี่คือไปแซปองไลแล้วก็ขวาไปแซพะซึ่งแซพะนี้ไปง่ายมากเลยค่ะตอนนี้เราเดินทางมาถึงที่น้ำตกแซพะแล้วนะคะทางเข้าง่ายมากเลยค่ะถ้าเทียบกับแซปองไลตะกี้เพราะว่าจากป้ายเนี่ยนะคะเราเลี้ยวเข้ามานิดเดียวก็จะเข้ามาถึงที่ตรงแซพะแล้วค่ะเชิญชมวิวนะคะในช่วงหน้าแล้งแบบนี้น้ำยังแรงเลยค่ะค่าเข้าที่นี่นะคะเขาคิดคนละ 30,000 กีบให้รวมทั้ง2น้ำตกเลยก็คือแซปองไลแล้วก็แซพะไม่แพงเลยค่ะประมาณ60 บาทโอเคค่ะตอนนี้ขออนุญาตปิดคลิปที่นี่เลยนะคะให้ชมความงามของน้ำตกแซพะกันตามอัธยาศัยนะคะเช่นเคยค่ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะแล้วก็ Subscribe ให้กับ Ideal Channel ด้วยจะเป็นเพราะคุณอย่างสูงเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ